ค่ะวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้จักการอ่านออกเสียงของคำว่าพายุทอร์นาโดนะคะดูนะพายุทอร์นาโดเขาจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะว่าสวยไหมลบออกดีกว่านะคะพายุทอร์นาโดเป็นพายุหมุนใช่ไหมคะที่มีความสามารถทำลายล้างได้สูงเลยก่อให้เกิดความเสียหายได้มากมายนะคะคำนี้จะเขียนทางเศรษฐศาสตร์ได้แบบนี้นะคะดูไปด้วยนะคะว่ามีทั้งหมดกี่พยางค์แล้วเขา stress ที่คำไหนพยางค์ไหนนะคะตรงนี้ยังอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนี่คือสัญลักษณ์ทางเศรษฐศาสตร์ในการออกเสียงนะคะถ้าใครตอบ3พยางค์ถูกต้องนะคะ stress ก็คืออยู่พยางค์ที่2คือคำว่าเนนะคะคนไทยก็จะรู้จักในนามว่าทอร์นาโดเนาะแต่ภาษาอังกฤษอ่านเนนะคะไม่ได้อ่านว่านาเพราะฉะนั้นเวลาอ่านออกเสียงคำนี้จะต้องบอกว่า tornado นะคะ tornado stress ที่พยางค์ที่2เดี๋ยวจะให้ลองฟังนะคะ tornado tornado ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ tornado nado นะคะแต่ก็คล้ายๆ tornado นั่นแหละใช่ไหมคะแต่แค่เปลี่ยนเสียงคำว่านาเป็นเนเท่านั้นเองนะคะโอเคแล้วอยากฟังคำไหนอีก request กันเข้ามานะคะไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ